เซเว่นนะคะหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นตึ้งดึงนี่นะคะไข่โดเรมอนนะคะเฟอร์กี้ก็ซื้อมาจากเซเว่นใหญ่นะคะจะเป็นรูปโดเรมอนนะคะหน้าปกก็จะมีโดเรมอนโดมิตะแล้วก็ชิซุกะนะคะแล้วก็มีของวิเศษต่างๆนะคะตัวไข่โดเรมอนเนี่ยมันก็จะออกพร้อมไข่บาร์บี้ที่เฟอร์กี้เคยรีวิวไปนะคะโอเคเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าค่ะเฟอร์กี้แกะได้เพราะมีรอยปากค่ะอุ๊บเขย่าดูสิจะได้อะไรว้าวอะไรกันเนี่ยเยอะขนาดนี้มันเป็นลูกอมนะคะได้พวงกุญแจทิสุกะนะคะแล้วก็สติกเกอร์รูปโดเรมอนพวงกุญแจชิซุกะนะคะเหมือนจะเป็นนูนๆนะคะไม่ใช่เรียบๆด้วยอันนี้เฟอร์กี้แกะออกมาแล้วนะคะมันนูนจริงๆด้วยค่ะเฟอร์กี้ว่าลูกอมเนี่ยมันเหมือน M&M เลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูคู่มือกันนะคะว่าจะมีของอะไรบ้างมีพวงกุญแจยางแล้วก็สแตมป์นะคะแล้วก็เป็นแมกเนตนะคะส่วนอีกหน้าก็จะเป็นกบเหลาดินสอพวงกุญแจพลาสติกนะคะแล้วก็น่าจะเป็นที่หุ้มดินสอนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะอันต่อไปกันอันต่อไปก็คือเริ่มหารอยปะก่อนค่ะแบบนี้นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดบนกันว้าวทีอันนี้น่าจะเป็นพวงกุญแจแบบเป็นพลาสติกนะคะดูสิเป็นพลาสติกใสเลยดูสวยมากเลยนะคะเนี่ยสติกเกอร์ไม่เหมือนกันนะคะแต่เป็นรูปโดเรมอนเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันนะคะเปิดมา2 ครั้งได้ชิซุกะทั้ง2 ครั้งเลยถ้ารูปแบบพวงกุญแจไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเฟอร์กี้จะได้เอาไปห้อยกระเป๋านักเรียนแล้วเย้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ชิซุกะอีกไหมเนี่ยทำไมเฟอร์กี้ได้แต่ชิซุกะเนี่ยจะได้อีกไหมเนี่ยชิซุกะว้ายโอ๊ยได้ชิซุกะอีกแล้วค่ะได้กบเหลาดินสอชิซุกะวันนี้เฟอร์กี้เปิด3 ซองได้ชิซุกะหมดเลยนะคะเพียงแต่ว่ามันไม่ซ้ำกันค่ะสติกเกอร์ก็ไม่เหมือนกันนะคะเป็นรูปโนมิตะนะคะวันนี้นี่ทำไมได้แต่ชิซุกะเนี่ยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมขนมกันตามธรรมเนียมดีกว่าค่ะแต่ว่าทำไมวันนี้ได้แต่ชิซุกะเนี่ยอะไรก็ชิซุกะเฟอร์กี้นะคะชอบกบเหลาดินสอมากที่สุดนะคะเฟอร์กี้จะไปเหลาดินสอได้ยังไงเนี่ยนี่นะคะกบเหลาดินสอเขามีที่หมุนนะคะเวลาหมุนแล้วมันจะเปิดรูออกมาแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมขนมกันนะคะเดี๋ยวเฟอร์กี้กินนะรสช็อกโกแลตรสชาติจะสู้ M&M ไม่ได้นะคะเฟอร์กี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Fergie and Twin ด้วยนะคะวันนี้ได้แต่ชิซุกะบ๊ายบายสวัสดีค่ะชิซุกะ